กินครับกินอะไรตัวครับมาอีกหนึ่งตัวนี่ครับอย่าแต่ไม่มีครับเหยื่อจิ๊กนี่ครับจิ๊กกันต่อลงกินเลยครับอังเกยครับอีกหนึ่งตัวนี่ครับนี่ครับจิ๊กกันต่อจิ้งขมอจิ๊กนะครับลงกินเลยเข้าฝูงอีกหนึ่งตัวครับเต็มเงี้ยงนี่ครับสองเงี้ยงเลย